สวัสดีครับผมเป็นซินโดมครับเย้วันนี้นะครับผมจะมาทดสอบเสียงเบสครับเบสตัวนี้เป็นเบส Warwick Lock Bass Covet Basic Short Scale นะครับก็คือจะเป็นเบสตัวเล็กนะฮะมี4สายนะครับผมอันนี้ก็คือวอลลุ่มนะครับอันนี้แพนพิกอัพอันนี้คือแรมอันนี้คือเบสนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวลองฟังซาวด์กันนะฮะอันนี้ปรับเป็นแฟตนะครับกลางๆ EQ อยู่ตรงกึ่งกลางนะฮะเที่ยงตรงแล้วก็แพนพิกอัพไว้ตรงกลางพอดีนะครับฟังซาวด์รวมๆครับคราวนี้เดี๋ยวเราฟังปิกอัพกันบ้างครับปิกอัพเริ่มจากตัวอันเมื่อกี้มันผสมกันนะฮะอันนี้เราจะเริ่มจากปิกอัพตัวเน็กก่อนนะฮะตัวบนนะครับคราวนี้เดี๋ยวมาฟังปิกอัพตัวหลังบ้างนะครับคราวนี้กลับมาเป็นแพนปิกอัพ2ตัวเหมือนเดิมนะครับคราวนี้มาฟังเทสเสียงแหลมกันบ้างฮะอันนี้เปิดไว้ตรงกลางนะครับบูทแหลมขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอีกสุดนะฮะกลับมาที่เดิมนะครับตรงกลางคราวนี้มาเสียงเบสกันบ้างครับนี่เปิดกลางนะครับเปิดครึ่งเดียวบูทเบสขึ้นมานิดหนึ่งเพิ่มขึ้นมาสุดฮะกลับมาเบสครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมครับโอเคอันนี้คือซาวด์คร่าวๆนะครับของ Warwick Lock Bass Covet Basic Short Scale หวังว่าน่าจะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะฮะพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ